อยากได้หมดเลยค่ะจะเอาไปทำงานฝีมือขายได้ด้วยกำลังจะมาค่ะแดงเผือกเลยพายุกำลังจะมาค่ะทุกคนก่อนค่ะดัสโตมมาก่อนเลยจะเกิดอะไรขึ้นคืนนี้เรามาดูกันนะคะ
วันเกิดใช่ไหมวันเกิดต้องมัมปะวันเกิดต้มยำปะวันเกิดต้มยำปะวันเกิดต้มยำปะใช่ไหมทำไมทำตาโตทำไมทำตาโตทำไมทำตาเดี๋ยวดีเปล่าใช่ไหมHappy 12th birthday